สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะฝนตกหนักเลยนะคะตกอีกแล้วตอนนี้ก็ ตี 4นะคะตี 4แล้วฝนตกอย่างหนักเลยฝนล้วนๆนะคะที่ไม่มีลมนะคะดูหน้าบ้านกันนะคะเรื่องด้วยนะคะฝนตกได้พยายามดีแล้วช่วงเช้านะคะตกแรงจริงๆนะคะแสดงว่ามีลมด้วยนะคะนี่ลมนะคะพัดใบไม้ปลิวเข้ามาเต็มเลยนะแสดงว่ามีลมก่อนแล้วฝนถึงตกนะ
ตอนนี้ฝนเริ่มซาแล้วนะคะ เมื่อคืนตกหนักจริงๆนะคะใบไม้ปลิวเต็มเลยบาทีนี้ยังล่ะกบลุงเสือใส่เบ็ด10 หลังนะเอฟซีโอ้ได้จากโต2 3 4 5นะคะ5 ตัวใส่เบ็ด10 หลังก็ได้อยู่นะคะกลางคืนไม่ได้ไปหยามนะคะ ใส่ทิ้งไว้นะคะก็ได้ปนได้แกงอยู่เมื่อคืนภาษาก็อ่อมนะคะ แกงอ่อมใส่บวบนะคะ อร่อยนะคะ บวบก็หอมนะคะฝนตกเดี๋ยวออกไปเบิงปลาหลีกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ